ดูคลิปทอดปลานะคะปลาจากเยอรมันค่ะนี่ค่ะปลานี้เราก็หมักก็มีเกลือรสดีน้ำตาลคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปด้วยค่ะหมักปลาไว้เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันมาทอดค่ะตรงนี้ทำครัวข้างนอกค่ะนี่ค่ะปลามีปลาที่จะทอดให้ฝรั่งกินด้วยให้แฟนกินด้วยนี่ค่ะใส่3 ตัวเลยนี่ค่ะลดไฟลงเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่เขาเรียกปลาที่ซื้อเขาแพ็คมาเป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะก็เลยมาทอดหมักเนี่ยน้ำหมักนี่ก็ลดไฟลงอีกเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวลองปิดฝาดูนี่ปิดฝาก่อนค่ะเดี๋ยวดูตอนเปิดฝานี่เราจะพลิกปลาโอ้ยังไม่ได้สุกดีเลยค่ะนี่พลิกปลาแล้วค่ะเห็นไหมคะน่ากินเลยค่ะเดี๋ยวเราปิดฝาอีกค่ะปลานิ่มดูตอนเปิดฝาอีกค่ะนี่ค่ะนี่คลิกดูก็โอเคแล้วนะปลามันสุกแล้วตอนนี้ยังไม่กรอบหอมน่ากินแล้วค่ะอยากให้กรอบนิดนึงค่ะแต่ดูเหมือนปลาสุกแล้วใกล้สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราเตรียมจัดจานเลยค่ะจัดจานรอเลยใกล้สุกแล้วเห็นไหมคะใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวปิดไฟเลยนะคะนี่ค่ะตักใส่จานที่เตรียมไว้นี่ค่ะนี่ค่ะน่ากินมากเลยนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะการทอดปลาของเยอรมันแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้ามีอีกค่ะสวัสดีค่ะ